เรามาเฉลยการบ้านของคลิปที่แล้วนะครับในข้อที่3คำตอบที่1ก็คือการเอามาบวกกันนะครับมันจะคือ 6x กำลัง3บวก 5x กำลัง2ลบ x ลบ3เอาตัวไปเลยนะครับเทคนิคของคลิปที่แล้วก็คือการตั้งพจน์ที่คล้ายกันให้อยู่แนวเดียวกันนะครับต่อไปคำตอบที่2นะครับก็คือการลบ 3x กำลัง2บวก 11x ลบ 11นี่คือคำตอบที่2ของข้อที่3นะครับต่อไปนะครับในข้อที่4คำตอบที่1ก็คือการบวกนะครับคำตอบข้อนี้ก็คือ 10x กำลัง3บวก 9x กำลัง2บวก 11x ลบ 11ต่อไปข้อ4นะครับการลบจะตอบลบ x กำลัง2ลบ x ลบ3ต่อไปนะครับข้อ5คำตอบที่1การบวกครับ 2x กำลัง2บวก 2y กำลัง2ข้อ6คำตอบข้อ5นะโทษทีการลบคำตอบก็คือลบ 4xy ต่อไปนะครับข้อที่6คำตอบที่1การบวกเหมือนเดิมคำตอบข้อนี้คือ 2x บวก 7y ลบ 5z คำตอบที่2การลบนะครับลบ 3y ลบ z ลบ 3y ลบ z ต่อไปข้อ7นะครับการบวกได้9บวก 6a กำลัง2 9บวก 6a กำลัง2การลบก็คือได้ลบ1ลบ 2a แล้วบวก 4a กำลัง2ครับใครไม่เข้าใจข้อไหนยกมือถามนะครับจะเป็นหน้าต่อไปหน้าที่11นะครับในข้อที่8ถึงข้อที่14หน้า11นะครับข้อ8ผลบวกก็จะเป็น x กำลัง4บวก x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก x ลบ2ส่วนการลบนะครับการลบก็จะเป็น x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ x แล้วก็บวกอีก2ครับทำความเข้าใจตั้งพจน์ที่คล้ายกันอยู่ในแนวเดียวกันแผนเดิมต่อไปนะครับในข้อที่9การบวกนะครับ x กำลัง4บวก x กำลัง3ลบ 2x กำลัง2บวก x ลบ1การลบครับ x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2ลบ x บวก11ต่อไปข้อที่10นะครับการบวกเหมือนเดิมตั้งพจน์ที่คล้ายกันอยู่แนวเดียวกัน 2x กำลัง4ลบ x กำลัง3ลบ x กำลัง2ลบ 2x ลบ6ทำความเข้าใจใครไม่เข้าใจถามนะครับการลบนะครับ x กำลัง3บวก x กำลัง2ลบ4นะครับ x กำลัง1จะหมดไปก็เลยอาจจะเว้นที่ว่างไว้หรือใครอาจจะเขียนติดกันก็แล้วแต่ต่อไปข้อที่11ครับการบวก 11x กำลัง2บวก xy
การลบนะครับลบ x กำลัง2บวก 11xy ลบ 14y กำลัง2ข้อ12ครับการบวก 2x กำลัง3ลบ 3x กำลัง 2y บวก 3xy กำลัง2 3x กำลัง 2y ลบ 3xy กำลัง2ลบ 2y กำลัง3ทำความเข้าใจนะครับ ต่อไปข้อที่13โอเคเดี๋ยว2ข้อนี้คุยกับโทนให้อย่างละเอียดนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูการบ้านหน้าต่อไปตอนนี้เราอยู่หน้า11นะครับข้อ13สังเกตพจน์ที่คล้ายกันให้ดีครับว่าตัวไหนคล้ายกับตัวไหนกันแน่นะครับน้องๆครับ x กำลัง 2y บวก 3xy กำลัง2ลบ xyz เอามาบวกกับ 2x กำลัง 2y 2x กำลัง 2y ลบ xy กำลัง2บวก 3xyz ทำความเข้าใจนะครับนี่ตั้งพจน์ที่คล้ายกันอยู่ในแนวเดียวกันตรงนี้ก็จะกลายเป็นเอาสรรพสิทธิ์มาบวกกันครับ1บวก2ได้3 3x กำลัง 2y อันนี้ได้ 2xy กำลัง2ตัวนี้ได้ 2xyz นะเหตุผลเพราะว่าลบ1ไปบวก3น้องลบ1ไปบวก3ติดเงินเพื่อนบาทหนึ่งคุณแม่มา3บาทใช้นี่เพื่อนเป็น1บาทเหลือเงิน2บาทเป็น 2xyz ต่อไปการลบตั้งแบบเดิมเพียงแต่ว่าเอาสรรพสิทธิ์มาลบกันตั้งแบบเดิมเพียงแต่ว่าเอาสรรพสิทธิ์มาลบกันครับทำความเข้าใจนะครับ x กำลัง 2y บวก 3xy กำลัง2ลบ xyz ไปลบกับ 2x กำลัง 2y ลบ xy กำลัง2บวก 3xyz ทำความเข้าใจนี่น้องๆก็เอาลบ1เนี่ยไปลบกับ3ได้ลบ4ครับลบ 4xyz เอา3ไปลบกับลบ1จะกลายเป็น3บวก1ได้4 4xy กำลัง2 1ไปลบ2ได้ลบ1 x กำลัง 2y เรียบร้อยครับนี่ทางซ้ายเป็นการบวกทางขวาเป็นการลบใครไม่เข้าใจในข้อ13ยกมือนะครับถามได้ต่อไปข้อ14นะครับตั้งพจน์ที่คล้ายกันอยู่แนวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับต้องขอลบทางซ้ายละข้อ14 5x กำลัง 3y บวก 11 xy กำลัง3ลบ x กำลัง4ลบ 6y กำลัง4เอามาบวกกับ 8xy กำลัง3บวกกับ 8xy กำลัง3 8xy กำลัง3ต้องอยู่ให้ตรงตรงนี้ครับโทษที 8xy กำลัง3นี่อยู่ให้ตรงกับแถวที่เป็น xy กำลัง3ต่อไปครับ 2x กำลัง 3y ไอ้ 2x กำลัง 3y เนี่ยเราต้องไปอยู่ตรงกับตัวนี้นะอยู่ตรงกับตัวนี้ 2x กำลัง 3y 2x กำลัง 3y เรียบร้อยครับต่อไปครับลบ 5y กำลัง4แล้วเอามาบวกกันเอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกกันตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ 11y กำลัง4ลบ x กำลัง4
ทำความเข้าใจแล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็น11บวก8ได้19 x y กำลัง3แล้วก็ตามมาด้วย7 x กำลัง3 y ขีดเส้นใต้2เส้นนี้ข้อ F4 ต่อไปการลบตั้งพจน์ที่คล้ายกันอยู่แนวเดียวกัน5 x กำลัง3 y บวก11 x y กำลัง3ลบ x กำลัง4ลบ6 x กำลัง4ครับแล้วไปลบครับกับ2 x กำลัง3 y 2 x กำลัง3 y บวก8 x y กำลัง3แล้วก็ลบ5 y กำลัง4น้องๆครับตัวนี้เนี่ยน้องๆเอาสัมประสิทธิ์เนี่ยมาลบกันตรงนี้มันก็จะกลายเป็นลบ6ไปลบกับลบ5จะกลายเป็นลบ6บวก5ได้ลบ1 y กำลัง4ตัวนี้ได้ลบ x กำลัง4เหมือนเดิมตรงนี้ได้3 x y กำลัง3ครับและสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น5ลบ2ได้3 x กำลัง3 y เรียบร้อยครับนี่คือคำตอบข้อที่4ครับต่อไปนะครับการบ้านต่อไปหน้าที่2เรามาดูข้อ3นะซึ่งเมื่อวานเนี่ยให้ทำ2วิธีนะครับทั้ง2วิธีเนี่ยคำตอบของน้องๆเนี่ยจะต้องเท่ากันนะครับทั้ง2วิธีถ้าใครไม่เท่ากันแสดงว่าผิดนะครับเรามาดูหน้าที่2นะครับในข้อที่3ใครไม่เข้าใจถามนะครับดีมากหน้า2ข้อ3น้องๆครับคำตอบข้อนี้นะครับ5 x กำลัง4จะไม่คล้ายกับคนอื่นเลย3 x กำลัง3บวก2 x กำลัง3ได้5 x กำลัง3 5 x กำลัง3ลบ1 x กำลัง3ได้4 x กำลัง3 2 x กำลัง2ไปลบ2 x กำลัง2หมดไป8 x ไปบวก x จะได้9 x 8 x ไปบวก x จะได้9 x นี่ต่อไปครับค่าของตัวที่ไม่มี x 11ลบ4ได้7 7ลบ13ได้ลบ6เรียบร้อยครับนี่คือข้อ3ต่อไปนะครับข้อที่4ต่อไปนะครับข้อที่4 x กำลัง4ลบ3 x กำลัง4บวก12 x กำลัง4ได้9 x กำลัง4 9 x กำลัง4บวก4 x กำลัง4ได้13 x กำลัง4ครับ13 x กำลัง4ต่อไปครับลบ2 x กำลัง2ลบ2 x กำลัง2 x กำลัง3ไม่มีนะน้องเห็นไหมครับ x กำลัง3ไม่มีต่อไปครับ x กำลัง1 8x ไปลบ 2x มันจะเหลือกี่ x มันจะได้ออกมาเป็น 6x 7ไปลบ7หมดไปเหลือ5มันเหลือ5ตัวหนึ่งเนี่ยน้องข้อ4ไม่ว่าตั้งบวกหรือบวกแนวนอนคำตอบจะต้องเท่ากันไม่ว่าตั้งบวกหรือบวกแนวนอนคำตอบจะต้องเท่ากันต่อไปนะครับในข้อที่5เอาพจน์ที่คล้ายกันมาบวกกันเหมือนเดิมx กำลัง3มีตัวเดียวครับลบ2 x กำลัง3 5 x กำลัง2ลบ3 x กำลัง2ให้ลบ8 x กำลัง2ได้ลบ3 x กำลัง2ครับต่อไปครับ12x ไปบวก 5x ได้ 17x 17x ไปลบ 3x เหลือ 14x สุดท้ายครับตัวค่าของตัวที่ไม่มี x ลบ18ไปบวก5ได้ลบ13ลบ13ไปบวก17ได้4เปิดหน้าต่อไปนะครับในหน้าที่4ในหน้าที่4นะครับน้องๆแบบหันที่5นี่เราทำแล้วในคลิปก่อนๆเราจะมาดูแบบหันที่6กันนะครับมันคือเอกนามคูณพหุนามอะไรนะครับครูเขาเรียกว่าเอกนามคูณด้วยพหุนามครับเอกนามคูณด้วยพหุนาม
ปึ๊บวิธีการนะครับเราจะใช้สมบัติการแจกแจงโดยสมบัติการแจกแจงมี2แบบครับคือสมบัติการแจกแจงทางซ้ายและสมบัติการแจกแจงทางขวาสมบัติการแจกแจงทางซ้ายเอาตัวทางซ้ายที่อยู่นอกเล็บไปคูณกับแต่ละพจน์ที่อยู่ในวงเล็บน้องๆครับ 3y เนี่ยไปคูณ 4y ได้ 12y กำลัง2 3y ไปคูณลบ7มันจะออกมาเป็นลบ 21y นี่เขาเรียกว่าการแจกแจงทางซ้ายครับต่อไปนะครับการแจกแจงทางขวาเช่นข้อที่4นะครับน้องๆต้องระวังนิดนึงว่าลบคูณลบจะได้บวกลบคูณบวกจะได้ลบถ้าเกิดมันมีการเอาตัวลบมาคูณต้องระวังเครื่องหมายนะครับซึ่งเดี๋ยวครูจะให้น้องฝึกนะครับน้องๆครับข้อนี้เนี่ยเอา 3a เนี่ยคูณเข้าไป 3a คูณ 9a มันจะออกมาเป็น 27a กำลัง2 3a คูณ7ได้ 21a นะครับเดี๋ยวครูจะฝากแบบหัดไปให้น้องทำก่อนนะครับ5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15จนถึงข้อ15ในหน้าที่15เดี๋ยวในคลิปหน้าเนี่ยครูจะมาเฉลยให้นะครับ